Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma zidna ilman. สวัสดีครับนักศึกษาที่รักทั้งหลายเราได้เดินทางมาถึงเรื่องที่เกี่ยวกับการฟังบทกวีฟังลำนำต่างๆตลอดจนเสียงอันไพเราะซึ่งเราก็ได้ข้อสรุปเป็นที่ชัดเจนจากตัวบทหะดีษของพระบรมศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าสำนวนต่างๆที่นำมาใช้ในการขับลำนำก็ดีที่นำมาใช้ในการขับขานเป็นบทเพลงก็ดีเราจะสามารถฟังได้หรือไม่ในตัวบทหะดีษได้ระบุไว้เป็นที่ชัดเจนท่านนบีบอกว่าบทกวีหรือลำนำตลอดจนบทเพลงต่างๆเหล่านั้นฮุวะกะลามุนฟะฮัสนุฮูฮัสนวะกอบีฮุฮูกอบีฮ์พระองค์ได้ทรงตรัสว่ามันก็คือคำพูดถ้าคำพูดนั้นเป็นสิ่งที่ดีมันก็เป็นเรื่องดีแต่ถ้าหากว่าคำพูดนั้นเป็นเรื่องน่ารังเกียจการฟังสิ่งนั้นก็เป็นเรื่องที่น่ารังเกียจเหมือนกันตัวนี้ก็เป็นทฤษฎีที่เราจะมาทำการตัดสินบทกวีบทเพลงต่างๆว่าเราจะสามารถฟังได้หรือไม่เราได้ผ่านมาจนกระทั่งมาถึงหน้าที่30ในย่อหน้าแรกวะกัดยะฮดุซุลิลมุสตะมิอ์ฟีฮาลิสมาอิฮิชาวกุนอิลามายุซกะรุฟะยะซิบุมินมะกานิฮิฟิอละมัยยูริดุซิฮาบะอิลามะฮบูบิฮิวะกัดยะฮดุซุลิลมุสตะมิอ์ฟีฮาลิสมาอิฮิชาวกุนและในบางครั้งมันก็จะเกิดกับผู้ฟังยะฮดุซุเกิดกับผู้ฟังเกิดลิลมุสตะมิอ์เกิดแก่คนที่ฟังฟีฮาลิสมาอิฮิในขณะที่เขาทำการฟังนั้นเช้ากุนนี่แปลว่าความคันนึงหาความคันนึงหาความผูกพันความคิดถึงในบทเพลงหรือบทลำนำที่ได้มีการขับขานอิลามายุซกะรุมันเป็นการคิดถึงสิ่งที่ได้ถูกกล่าวออกมาได้มีการเอ่ยเอื้อนออกมาฟายาซิบุมินมากานิฮีเมื่อได้ฟังแล้วก็มีความเคลิบเคลิ้มแล้วก็เคลื่อนตัวยาซิบุนี่แปลว่าเคลื่อนตัวหรือกระโดดมินมากานิฮีจากสถานที่เดิมของเขานะครับเฟียละมัยยูริดุดิฮาบอันเป็นการกระทำของคนที่ต้องการจะก้าวไปข้างหน้าอิลามะฮบูบิฮีไปสู่บุคคลที่ถูกรักคือคนที่เขาผูกพันอยู่เมื่อได้ฟังเหมือนกับเราฟังศอลาวาตให้แก่ท่านนบีเราก็นึกถึงคุณูปการและพระเกียรติของพระบรมศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดึงชีวิตเข้าไปของเราให้ไปรำลึกถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือเมื่อบทเพลงบทลำนำพูดถึงพระกรุณาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ส่งผลทำให้เราได้รำลึกถึงอัลลอฮ์แล้วก็เพิ่มศรัทธาเพิ่มอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากยิ่งขึ้นนี่คือผลที่เกิดขึ้นจากการฟังสิ่งที่ดีเมื่อเกี่ยวกับอัลลอฮ์เราก็ผูกพันอยู่กับอัลลอฮ์เมื่อเกี่ยวกับนบีเราก็ผูกพันอยู่กับท่านนบีวะอิซาอาลิมาอัลลาซาบีลาอิไลฮิและเมื่อเขารู้ว่ามันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ที่จะเอาชีวิตของเราเนี่ยเดินไปให้ถึงอัลลอฮ์เดินไปให้ถึงท่านนบีในความเป็นจริงแล้วเนี่ยกัรรอลวูซูบูมิรอรันเขาก็ทำการกระโดดซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับซ้ำแล้วซ้ำเล่ามีรอรอนเนี่ยแปลว่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายครั้งเขาก็ทำการกระโดดตรงนี้ก็หมายถึงผลที่เกิดขึ้นจากการฟัง
มันทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีการเคลื่อนย้ายมีการเต้นมีการกระโดดเรามาดูบทเพลงในปัจจุบันเนี่ยเราดูทางทีวีหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่เวลาดนตรีขึ้นเวลามีการขับขานคนที่ฟังอยู่นี่อยู่ไม่ถูกเลยนะเขาก็จะเต้นตามจังหวะของเสียงเพลงอันนี้มันเป็นผลที่เกิดขึ้นจากการฟังโดยตรงมีการขยับให้เข้ากับจังหวะเพลงนี่คือผลที่มันเกิดขึ้นทีนี้มันก็เลยขึ้นอยู่กับว่าคำร้องหรือเนื้อหาเนี่ยมันเป็นไปในทางที่ดีหรือไม่ถ้ามันเป็นไปในทางที่ดีมันก็คืออาการของคนที่มีความดีใจซึ่งอาจจะมีการเต้นบ้างอะไรบ้างตรงนี้เขากำลังจะบอกว่าการฟังเสียงร้องที่ดีนั้นมันเป็นเรื่องดีและการที่เมื่อฟังแล้วเรามีการขยับร่างกายของเราไปตามจังหวะของบทเพลงมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เสียหายแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับตรงนี้ทำให้เรามองเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นว่าบทเพลงที่มีอยู่เนี่ยเราจะสามารถฟังได้หรือไม่แต่บทเพลงที่มีอยู่ในประเทศไทยจากบรรดานักร้องต่างๆนั้นก็อยากจะเรียนว่า90%เป็นบทเพลงที่โน้มเอียงไปในเรื่องของความรักไปในเรื่องของความหลงไหลไปในเรื่องของความสนุกสนานซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้นกรอบของศาสนาอิสลามก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องแต่บทเพลงเพื่อชีวิตนะอย่างของแอดคาราบาวของพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ต่างๆเหล่านี้เราสามารถที่จะฟังได้เพราะมันเป็นบทเพลงที่ปลุกเราให้เราได้มีความเข้มแข็งพูดถึงปรัชญาของชีวิตจริงของผู้คนต่างๆมันทำให้เราได้เกิดข้อคิดนี่เราก็สามารถที่จะแยกแยะได้ส่วนอานาซิตที่เราร้องกันอยู่ทุกวันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดี100%เพราะมันเกี่ยวกับการศอลาวาตให้แก่ท่านนบีมันเกี่ยวกับความผูกพันการสรรเสริญในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดูต่อไปว่ายาดูรุดาวารอนันมูตตาบิอันแล้วเขาก็หมุนตัวยาดูรุแปลว่าหมุนตัวอาการของคนที่เต้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีการหมุนตัวดาวารอนั้นอันเป็นการหมุนตัวมูตตาบิอันต่อเนื่องกันนี่ก็คือการเต้นนั่นเองดังนั้นเมื่อเราเรียนมาถึงตรงนี้เนี่ยทำให้เราได้รู้ว่าการฟังบทเพลงที่ดีนั้นอนุญาตแต่ถ้าหากว่าบทเพลงที่ไม่ดีเนื้อหาที่ไม่ดีไม่เป็นที่อนุญาตเมื่อเราฟังถ้าเราจะมีการขยับร่างกายบ้างเหมือนกับที่เด็กๆศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็มีการขยับร่างกายในลักษณะอย่างนั้นสอดคล้องกับเนื้อหาของเพลงก็เป็นที่อนุญาตไม่ใช่เป็นเรื่องที่เสียหายแต่อย่างใดทั้งสิ้นแต่คนที่ไม่ได้เรียนแล้วก็ไม่มีความเข้าใจในกรอบของศาสนาก็มองโดยรวมว่าไม่น่าจะได้ผมมีโอกาสได้อ่านบทวิเคราะห์แล้วก็ข้อวินิจฉัยของท่านเชคมูฮัมหมัดซะอิดรอมฎอนอัลบูตีท่านได้บอกไว้ว่าการฟังดนตรีไม่ว่าจะเป็นดนตรีชนิดใดก็ตามเป็นที่อนุญาตตรงนี้นักศึกษาฟังไว้ให้ดีเพื่อเป็นหลักคิดในการที่เราจะเผชิญกับสิ่งต่างๆเหล่านี้การฟังดนตรีนี่ไม่ว่าดนตรีนั้นจะทำมาจากอะไรก็ตามจะเป็นดนตรีประเภทไหนก็ตามอนุญาตให้ฟังได้ดนตรีที่ศาสนาไม่อนุญาตให้ฟังนั้นหมายถึงดนตรีที่เกิดขึ้นพร้อมกับการดื่มเหล้าถ้าไม่มีการดื่มเหล้าร่วมกับการฟังดนตรีแล้วอิสลามถือว่าเป็นเรื่องที่อนุญาตให้เราสามารถฟังดนตรีได้ตรงนี้เราก็ต้องแยกกันออกมาใน2ประเด็นในประเด็นที่1ก็คือเนื้อร้องแน่นอนถ้าดีก็ฟังได้อนุญาตถ้าไม่ดีก็เป็นเรื่องที่ฮารอมที่เราจะไปฟัง
ในประการที่สองก็คือเรื่องของดนตรีเราสามารถที่จะฟังได้ถ้าการฟังดนตรีนั้นไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกับการดื่มเหล้าในสถานบริการหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะอัลกุรอานได้ถูกประทานลงมาเกี่ยวกับเรื่องของการฟังดนตรีเนี่ยนะครับเพราะว่าในสมัยญาฮิลียะห์เนี่ยมีสถานบริการคนที่มาใช้บริการเนี่ยเขาก็มาทานอาหารกันเขาก็มาดื่มเหล้ากันเขาก็มาดูการเต้นรำต่างๆในสถานบริการและอาจจะมีผู้ให้บริการด้วยในลักษณะอย่างนี้เวลาดื่มเหล้าเข้าไปแล้วแน่นอนผลที่จะตามมานั้นอีกมากมายเลยทีเดียวอันเกิดจากการดื่มเหล้าตรงนี้แหละเขาจึงห้ามยิ่งเมื่อได้มาฟังดนตรีด้วยแล้วเนี่ยมันก็เกิดการคึกขนองเกิดความเพลิดเพลินบวกกับอาการเมาที่มีอยู่ส่งผลทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ในสถานบริการนั้นโดยเหตุนี้เมื่อได้วิเคราะห์ความเป็นจริงแห่งบทบัญญัติแล้วเนี่ยท่านเชคมูฮัมหมัด ซะอีด รอมฎอน อัลบูตีจึงได้วินิจฉัยว่าการฟังดนตรีทุกประเภทนั้นถ้าหากว่าไม่มีการดื่มเหล้าร่วมอยู่ด้วยแล้วก็เป็นที่อนุญาตให้สามารถฟังได้แต่ถ้ามีการดื่มเหล้าร่วมอยู่ด้วยการฟังดนตรีในภาวะอย่างนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ฮารอมตามหลักการของศาสนาอันนี้ก็เป็นข้อสรุปบางแห่งบางที่นี่เขาถึงกับคือมองภาพต่างๆเหล่านี้ไม่ชัดเจนไม่แตกฉานเขาก็เลยบอกว่าไม่ให้มีเสียงดนตรีไม่ให้มีดนตรีเลยจะมีการขับลำนำด้วยเสียงเปล่าๆของมนุษย์ตัวนี้ก็ทำได้แหละครับแต่ทำอันเป็นพื้นฐานที่เกิดจากความเข้าใจว่าไม่อนุญาตให้ฟังดนตรีจริงไม่ยอมให้มีการบรรเลงดนตรีขึ้นมาซึ่งเป็นเรื่องที่คลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริงว่ากัดยะกูนุซาลิกะมันตรัดดะดะยัซฮารุฟีฮาลีคิลาลิซิมาอิบัยนัลญัสดิวัรรูห์และในบางครั้งก็จะเกิดขึ้นกับบุคคลที่ตรัดดะดะกลับไปกลับมายัซฮารุฟีฮาลีคิลาลิซิมาอันเป็นภาพที่ปรากฏขึ้นในขณะที่ได้มีการฟังไบนัลญัสดิวัรรูห์ระหว่างร่างกายแล้วก็วิญญาณนะครับเมื่อฟังเรื่องที่สนุกสนานมีจังหวะดนตรีเข้ามาเกี่ยวข้องวิญญาณของเรานี่สามารถสัมผัสได้หูของเราฟังแต่ผลมันไม่ได้เกิดขึ้นแต่เพียงเท่านั้นมันมีผลไปสู่ยสัตว์ร่างกายของเราด้วยซึ่งจะมีการขยับซึ่งจะมีการเต้นเราลองไปดูอย่างที่ได้บอกไปแล้วเมื่อตะกี้เนี่ยคนที่ฟังดนตรีฟังเสียงนักร้องเนี่ยน้อยคนที่จะนั่งฟังอยู่เฉยๆไม่มีการขยับเลยยิ่งเวลาเขามีคอนเสิร์ตมีอะไรต่างๆเหล่านี้เขาก็ไม่ได้นั่งเก้าอี้นะคอนเสิร์ตที่เป็นอินเตอร์เนี่ยอย่างเช่นเขามาจัดในสนามฟุตบอลหรือมาจัดในลานกว้างๆอย่างนี้เป็นต้นคนเขาจะยืนกันหมดเลยครับเขาจะยืนกันหมดเขาก็มีรั้วกั้นไว้ข้างหน้าเพื่อไม่ให้รุกล้ำเข้าไปบนเวทีนะครับคนที่ยืนอยู่เวลาได้ยินเสียงเพลงที่สนุกสนานทุกคนเต้นหมดไม่มีใครที่จะนั่งเฉยๆคนนั่งเฉยๆเขาคงไม่มาหรอกแสดงว่าไม่พร้อมที่จะมีอารมณ์ร่วมกับเสียงดนตรีเขามาเขาก็ต้องเต้นกันตรงนี้เมื่อเขาได้ฟังวิญญาณเขาได้ฟังนะครับมันก็ส่งผลไปสู่ร่างกายทำให้มีการขยับวะซาลิกะลิอันนัลญัสดะซุฟลียุนที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าเรือนร่างเนี่ยมันเป็นโลกเบื้องล่างซุฟลีเป็นโลกเบื้องล่างคุลิกอมินัตตุรอบซึ่งร่างกายนี้ได้ถูกสร้างขึ้นมาจากดินนะครับสร้างขึ้นมาจากดินวะรูห์รูฮานียะอุลวียะส่วนวิญญาณเนี่ยมันเป็นจิตวิญญาณเบื้องสูงอุลวียะเบื้องสูงคุลิกอต
มินัลฟรห์ได้ถูกสร้างขึ้นมาจากความดีใจจากความรื่นเริงฟรห์ความสุขความดีใจฟรรูห์ตะลูอิลาอาลิมิฮาวิญญาณนั้นก็จะลอยอยู่ในโลกของมันตะลูแปลว่าขึ้นสูงอิลาอาลิมิฮาอยู่ในโลกของมันวัลญัสดุและร่างกายนั้นยันซิลูอิลามะฮัลลิฮีมันก็จะลงไปสู่สถานที่ของมันก็คือผืนแผ่นดินดังนั้นเราจะสังเกตได้เลยทีเดียวว่ารูห์เนี่ยที่มันอยู่ในร่างกายของเราวิญญาณที่มันอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยมันจะรับเสียงเพลงต่างๆเมื่อมารับเสียงเพลงขึ้นมาแล้วเนี่ยมันมาผสานกับร่างกายของเราร่างกายของเรานี่ถูกสร้างมาจากดินดังนั้นเราจึงมีโอกาสได้เห็นความสั่นสะเทือนของร่างกายการสั่นสะเทือนของร่างกายนี้ก็คือการเต้นไปตามจังหวะเพลงที่เขาได้ยินที่เขาได้ฟังนั่นเองนี่เป็นเราจะผ่านเรื่องนี้ไปอีกไม่นานเดี๋ยวจบบทนี้ก็จะไปขึ้นเรื่องที่มันเป็นรูปธรรมตรงนี้เป็นคำพูดในเชิงจิตวิทยาเป็นคำพูดในเชิงของปรัชญาเป็นนามธรรมนะครับวิญญาณเมื่อมีความสนุกสนานมันก็จะส่งผลไปสัมพันธ์กับร่างกายของเราที่ทำมาจากดินดังนั้นร่างกายของเราก็จะมีการเคลื่อนไหวไปตามความรู้สึกแห่งวิญญาณของเรายันซิลูอิลามะฮัลลิฮิอิลาไอยะกะอัสสุกุนอิลาไอยะกะอัสสุกุนจนกระทั่งไปสู่ภาวะที่สงบนิ่งนะครับสุกุนแปลว่านิ่งยะกะอานี่แปลว่าเกิดวะกอดยะกูนุซาลิกะมินฮุมอัลลาซาบิลิลฟรห์และบางทีมันก็เกิดจากพวกเขาเนี่ยในหนทางแห่งความดีใจวัตตฟัตตุวัตตฟัสซุและในด้านของความเบิกบานวัตตอยุบอันตตอยุบฟีฮาลิสซามาและเกิดความรู้สึกที่ดีในขณะที่ได้มีการฟังวะไลซะบิมะฮซูรินการฟังสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ได้เป็นข้อห้ามแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะการเต้นก็ดีการฟังในสิ่งที่ดีก็ดีไม่ได้เป็นสิ่งต้องห้ามตามหลักการของศาสนาอิสลามนะครับอิลลาอันนะฮูไลซะมินซิฟาติลมุฮักกิกีนนอกจากว่ามันไม่ใช่คุณสมบัติของคนที่บรรลุแจ้งมุฮักกิกีนแต่ถ้าคนที่บรรลุแจ้งคนที่มีความสำรวมเขาก็จะไม่แสดงอาการต่างๆเหล่านี้ออกมาถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่อนุญาตก็ตามแต่เขาจะอยู่ในภาวะที่สงบแล้วก็สำรวมอันนี้เป็นภาวะของคนที่มีอีหม่านในระดับสูงวะฮูกิยาอันอบีอับดิลลาห์อะห์มัดอิบนุอัตตาอัรรุซบารีและมีเรื่องเล่าจากอบีอับดิลลาห์อะห์มัดอิบนุอัตตาอัลรุซบารีอันนะฮูกอละท่านได้กล่าวว่าซิรรุศศอดิกิฟิสสมาซาลาซะตุนความคิดของผู้ที่มีความจริงใจนะครับซิรรุนี่แปลว่าความคิดอัศอดิกของผู้ที่มีความจริงใจฟิสสมาในการฟังเนี่ยซาลาซะตุนมี3ประการด้วยกันอัลอิลมุบิลลาห์ในประการที่1ก็คือเขารู้ในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายถึงจิตของเขานี่ผูกพันอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่แต่เดิมแล้ววัลวะฟาอุบิมาฮุวะอะลัยฮิและเขาเป็นผู้ที่ทำอย่างสมบูรณ์ในสิ่งที่เป็นภารกิจของเขาอัลวะฟาแปลว่าการบรรลุความสมบูรณ์บิมาฮุวะอะลัยฮิในสิ่งที่เป็นหน้าที่ของเขาในประการที่3ก็คือวะจัมมุลฮิมมะ
ว่าจัมุลฮิมมะและคือการรวบรวมความมุ่งมั่นรวบรวมความมุ่งมั่นที่จะรับผิดชอบต่อชีวิตของตนเองที่จะต้องผูกพันในอัลลอฮ์ที่จะต้องบรรลุความรับผิดชอบในหน้าที่ต่างๆนะครับตรงนี้เราเรียกว่าจัมอุลฮุมมะจัมอุลฮุมมะคือการรวบรวมความมุ่งมั่นนำชีวิตของเขาไปสู่ความสำเร็จตรงนี้ก็คือจุดยืนของคนที่มีความจริงใจที่เราเรียกว่าเป็นซิรุสซอดิกนะครับจัมอุลฮุมมะวัลมากานุลลดียัสมูฟีฮิและสถานที่ซึ่งเขาได้ฟังสิ่งต่างๆเหล่านี้ยะตาจูอิลาตัยยิบิรรวาอิฮิก็ต้องการที่จะให้มีกลิ่นที่ดีกลิ่นหอมตัยยิบเนี่ยก็อิลาตัยยิบนี่กลิ่นหอมในสถานที่ดังกล่าววะฮุดุรุลวักกอรและสร้างฮุดุรสร้างวักกอรความสุขุมคัมภีรภาพว่าอาดัมุลอับดาดและไม่มีสิ่งที่มาเป็นปฏิปักษ์ต่อจุดยืนของตัวเองว่ารุยะตุไมยะตะละฮาว่าไม่ยับตะซิมในขณะเดียวกันเขาก็เห็นคนที่สนุกสนานเพลิดเพลินและเห็นคนที่ยิ้มระเริงร่ายับตะซิมแปลว่ายิ้มระเริงร่านะครับยิ้มล่ะตรงนี้คือภาวะของมุฮักกิกีนนะของคนที่มีความคิดที่จริงใจในขณะที่เขาฟังอยู่เนี่ยใจเขาก็ผูกพันอยู่กับอัลลอฮ์เขามีความสุขุมคัมภีรภาพเขามีความมุ่งมั่นต่อชีวิตของตนเองสถานที่ที่อยู่นี้ก็จะอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมต่างๆตัวนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราจะสังเกตได้ว่าทำไมเขาถึงมีการเวลาเขามารวมกันเวลาเขาจะทำอิซิกุโบหรือทำมอลิดเนี่ยเขาจึงมีการจุดกำมะยานเพราะว่าเป็นสิ่งที่เขาหาได้มาแต่ดั้งเดิมว่ามันมีกลิ่นหอมเขาก็เลยเอามาจุดเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ใช้กำมะยานแต่เขาใช้ธูปหอมใช่ไหมเอาธูปหอมมาจุดเพื่อให้อยู่ในภาวะที่มีความสุขกลิ่นหอมนี่เป็นเรื่องสำคัญมันช่วยซักฟอกอารมณ์ของเรานี่ให้สะอาดแล้วก็มีความสุขอยู่กับความเป็นจริงในชีวิตของเราดังนั้นไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามให้มันหอมอยู่ในรถก็ควรจะหอมอยู่ในห้องก็ควรจะมีน้ำยาดับกลิ่นน้ำยาที่จะมาฉีดเดี๋ยวนี้เขามีใช่ไหมแม้แต่ในห้องนอนในห้องรับแขกอะไรต่างอย่าให้มันมีกลิ่นอับอย่าให้มันมีกลิ่นเหม็นอย่าให้มันมีกลิ่นการปรุงอาหารอะไรต่างๆอบอวลไปหมดชีวิตของเราจะอึดอัดทันทีเลยทีเดียวดังนั้นบ้านของเราเนี่ยเราจึงต้องจัดบรรยากาศอย่าให้มีกลิ่นอับให้มันมีกลิ่นหอมอยู่ตลอดเวลาและชีวิตของเราก็จะมีความสุขอยู่ในที่ที่สะอาดที่มีความเป็นระเบียบที่มีกลิ่นหอมนะครับตรงนี้เราก็จะทำให้เรามีความสุขในสิ่งที่เราเป็นอยู่เครื่องหอมนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากคนที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยเราจะสังเกตได้เลยทีเดียวว่ามันจะมีคนที่ไปจูบหินดำเนี่ยจูบกันตลอดเวลาไม่มีเวลาว่างเลยคนเข้าไปกุจุบหินดำก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาจะเอาผ้าชุบเครื่องหอมเวลาจูบกันหลายๆคนแล้วเขาก็จะเอามาเช็ดที่หินดำเพื่อคนที่เข้ามากุจุบในเวลาถัดมานี่จะได้มีความสุขนะครับลงไปจูบหินดำแล้วก็มีกลิ่นหอมไม่ใช่เป็นน้ำลายหรือขี้มูกของใครก็ไม่รู้มานะเขาจะมีการทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลาใส่เครื่องหอมอยู่ตลอดเวลาไม่รู้ว่าคนที่เคยไปกุจุบหินดำไหมคือถ้าไม่พยายามจริงๆเนี่ยก็ไม่มีโอกาสต้องเฝ้าต้องระวังกันจริงๆถึงจะมีโอกาสได้กุจุบหินดำนี่คือสภาพของคนที่บรรลุแล้ว
ไม่ว่าเขาจะอยู่ในภาวะอย่างไรก็ตามเขายังคงเก็บความสุขุมคัมภีรภาพของตัวเองเอาไว้ได้วายัสมาอัลลาซาลาสติมาอานินและเมื่อเขาได้ฟังแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดผลทางด้านความรู้สึกเนี่ย3ความหมายด้วยกันอัลลาซาลาสติมาอานินในประการที่1อัลลมะฮับบะฟังแล้วทำให้เกิดความรักความผูกพันเราฟังบทศอลาวาตทำให้เราได้ใกล้ชิดนบีเราฟังบทสรรเสริญอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้เราดื่มด่ำและก็ซาบซึ้งในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือความหมายที่1ฟังแล้วเกิดความรักความผูกพันในประการที่2ก็คือวัลเข้าฟังแล้วก็เกิดความกลัวเช่นเมื่อพูดถึงการทำความชั่วที่สุดแล้วก็ต้องได้รับการลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจิตของเราก็จะรังเกียจความชั่วเพราะการทำความชั่วยังผลให้เราต้องถูกอาซาบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าบทลำนำบทเพลงกล่าวเกี่ยวกับเรื่องบาปบุญคุณโทษต่างๆเหล่านี้มันก็ส่งผลทำให้จิตของเรานี่เกิดความกลัวไม่กล้าเข้าไปทำความชั่วแต่อย่างใดวะรอญาในประการที่3ความหมายที่3ก็คือเกิดความหวังในความรักความเมตตาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะหยิบยื่นให้แก่เราตรงนี้หมายถึงการฟังที่ถูกต้องเนี่ยมันจะเกิดผลต่อความรู้สึกของเราเนี่ยใน3ประการก็คือเกิดความรักความผูกพันเกิดความกลัวเกิดความยำเกรงเกิดความหวังในชีวิตของเราวัลฮารอกอตุฟิสซามาอิอัลลาซาลาสติอันวันและการเคลื่อนไหวอันเกิดจากการฟังเนี่ยมันก็มีผลใน3ประการด้วยกันอัลลาซาลาสติอันวะใน3ประการด้วยกันในประการที่1ก็คืออัตตรบูนี่ก็คือเกิดความรื่นเริงหัวใจเรามีความรื่นเริงนะครับมีความรื่นเริงวัลวัจดุชีวิตของเราดื่มด่ำมีความสุขอยู่กับสิ่งที่เราฟังดื่มด่ำตอรบูแปลว่ารื่นเริงอัลวัจดุแปลว่าดื่มด่ำวัลเข้าฟุแล้วก็เกิดความกลัวเรามาดูต่อไปฟัตตอรบูละฮูซาลาสุอาลามาตินส่วนการรื่นเริงเนี่ยมันแสดงออกมาได้ใน3สัญลักษณ์ด้วยกันละหูซาลาสุอาลามาตินซาลาสุ3อาลามาตินสัญลักษณ์หรือเครื่องหมายมีอะไรบ้างอัรรอกสุก็คือมีการเต้นเวลามีการรื่นเริงดีใจเขาก็จะเต้นต่อไปก็คือวัตตัสฟีกก็คือการปรบมือตัวนี้เราจะสังเกตได้นะมันเป็นคำตอบในหลายประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการขับร้องหรือดนตรีเต้นได้นะครับมันเป็นผลที่เกิดขึ้นโดยปริยายนะครับภาพรวมของมันก็คือถ้าสิ่งที่เราฟังนี่เป็นสิ่งที่ดีมันก็ดีถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ดีมันก็ไม่ดีนะการฟังดนตรีก็เหมือนกันถ้าฟังพร้อมกับการดื่มเหล้าก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีแต่ถ้าไม่มีการดื่มเหล้าเข้ามาเกี่ยวข้องการฟังดนตรีก็เป็นเรื่องที่อนุญาตนะครับวัลฟอรในประการถัดมาการเต้นการปรบมือแล้วก็วัลฟอรความดีอกดีใจฟอรนะครับความดีอกดีใจต่อมาก็คือวัลวัจดูละหูซาลาสุอาลามาตความดื่มด่ำเนี่ยนะครับมันก็จะมีสัญลักษณ์ปรากฏขึ้นใน3ประการในประการแรกก็คืออัลกอยบะในที่นี้ก็หมายถึงการเคลิ้มไปกับเสียงดนตรีนั้นเคลิ้มต่อมาก็คือวัลอิสติลาม
นะครับวัลอิสติลามตัวนี้ในศัพท์เดิมเขาเรียกการตบหรือการตีนะการตบหรือการตีการทำร้ายร่างกายแต่ตัวนี้ก็หมายถึงอะไรอัลอิสติลามในศัพท์เดิมนี่เขาบอกอัลกอตวายุตัสบิกอตอิลอุซุนัยนีวะฟีอิสติลาฮิสซูฟียะนาอุนวัลอิสติลามอิสติลามนี่ก็คือตัวนี้เขาบอกว่าวายาริดูอัลกอลบีฟายัสกุนุตัฮตาซุลตานิฮีคือการจดจ่อหรือที่ในภาษาบันเทิงเขาเรียกว่าอินเวลาเราดูละครนี่เราอินนี่หมายถึงเราเข้าไปอยู่ภายในเรื่องของมันทั้งหมดโดยไม่ได้คิดสิ่งอื่นเลยทีเดียวอันนั้นเรียกอินเนี่ยอิสติลามคือคำนี้คือความดื่มด่ำนั่นแหละวัสรุคอดก็คือการตะโกนเคยดูทีวีเวลาเขาไปฉายคอนเสิร์ตอาจารย์ก็มานั่งถามว่าความรู้สึกใดจึงขับเคลื่อนให้คนที่ไปดูคอนเสิร์ตเนี่ยถึงส่งเสียงกรี๊ดออกมาใช่ไหมในภาวะปกตินี่เราจะไม่มีโอกาสเห็นคนฟังมีส่งเสียงกรี๊ดไอ้ที่เขาส่งเสียงกรี๊ดเนี่ยวัยรุ่นต่างๆไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายใช่ไหมเวลานักร้องออกมานักร้องคนโปรดออกมาแล้วก็ยังไม่ทันจะทำอะไรเลยกรี๊ดกันลั่นสนั่นโรงเลยทีเดียวนี่คืออาการของมันซูรุคอตเนี่ยคือการตะโกนศัพท์เดิมแปลว่าตะโกนเป็นการตะโกนนี่ก็คือมันหมายถึงการมีความดื่มด่ำในสิ่งที่เราจดจ่ออยู่มันจึงแสดงออกมาในสภาพของการเคลิบเคลิ้มในสภาพของการตะโกนวัลเข้าฟูลาหูซาลาสุอาลามาตินส่วนความกลัวฟังแล้วเมื่อเกิดความกลัวความยำเกรงเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้เกิดสัญลักษณ์3ประการด้วยกันในประการที่1ก็คืออัลบุกาก็คือการร้องไห้หลายคนดูละครแล้วก็น้ำตาไหลนะดูละครแล้วก็น้ำตาไหลบางคนฟังเพลงอกหักนะแล้วก็ร้องไห้นะครับสำหรับคนที่อกหักมาก่อนเนี่ยเห็นไหมมันมีผลจากการฟังทั้งนั้นเลยใช่ไหมนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็ได้ยินเนี่ยเราก็ร้องไห้นะครับแล้วก็วัลลัตมูนี่ก็คือตบหรือตีคือทำร้ายร่างกายตัวเองเคยเห็นคนทำร้ายร่างกายตัวเองไหมนั่นแหละเขามีความรู้สึกอย่างหนึ่งทำให้เกิดการทำร้ายร่างกายตัวเองเดี๋ยวนี้มีเกิดขึ้นเป็นระยะนั่นก็คือการฆ่าตัวตายจะมีความรู้สึกอย่างไรก็ไม่รู้เราไม่เคยไปถึงแต่ว่าหลายคนเนี่ยเขาไปถึงจุดนี้อยู่ไม่ได้และต้องฆ่าตัวตายหลังๆนี้นิยมโดดตึกนะแล้วก็นิยมอะไรนิยมโดดตึกนิยมเอาเตาอั้งโล่ไปไว้ในรถแล้วก็เข้าไปนั่งแล้วก็ตายในนั้นรมควันเนี่ยนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งละนะส่วนหนึ่งที่มีผลกระทบต่อชีวิตของผู้คนร้องไห้แล้วก็ตบตีตัวเองแล้วก็วัซัฟรอดก็คือเสียงสั่นเครืออันเป็นผลมาจากการฟังสิ่งที่สะเทือนจิตใจนะครับอันเกิดจากความกลัวเอาละหมดไปละบทนี้มันเป็นเรื่องของนามธรรมแล้วก็เป็นเรื่องยากที่จะทำการอธิบายเพราะเป็นสำนวนในเรื่องของสุนทรียศาสตร์นะครับต้องอาศัยการนั่งญาณแล้วก็เราก็จะเข้าใจเป็นสำนวนในเชิงปรัชญาทั้งนั้นเลยทีเดียว
เราก็มาสรุปได้เลยทีเดียวว่าเรื่องของการฟังสิ่งที่ดีเป็นเรื่องอนุญาตเรื่องของการเต้นกระโดดเพราะความดีใจนะครับก็เป็นเรื่องที่อนุญาตด้วยเช่นเดียวกันนะครับรวมตลอดไปจนกระทั่งเรื่องการฟังดนตรีก็เป็นที่อนุญาตยกเว้นการฟังดนตรีพร้อมกับการดื่มเหล้าซึ่งจะเป็นเรื่องที่ฮารอมตามหลักการของศาสนาเพราะความฮึกเหิมที่เกิดขึ้นนั้นจากความเมาก็นำไปสู่สิ่งเลวร้ายต่างๆอีกมากมายเหมือนกับเรื่องเล่าของบาร์ซีโซนะครับบาร์ซีโซเล่าให้ฟังนิดหนึ่งได้เคยถูกเขียนมาเป็นบทละครนะครับเขียนมาเป็นบทละครแล้วก็แสดงที่นาฮดะตุลอิสลามนี่เองละครเรื่องบาร์ซีโซเป็นตัวซอฟทั้งหมดเลยทีเดียวบาร์ซีโซเนี่ยเป็นคนอาลิมเป็นคนที่ผูกพันตนเองอยู่กับอิบาดัตนะครับอยู่กับอิบาดัตแต่ปรากฏว่าวันหนึ่งเนี่ยช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยได้มาเห็นคนอีกคนหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วเป็นชัยฏอนเนี่ยจำแรงร่างมาชัยฏอนตนเนี่ยจะอยู่ในมัสยิดแล้วก็ทำอิบาดัตอยู่ตลอดเวลานะทำอิบาดัตอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งบาร์ซีโซเองเนี่ยซึ่งเป็นนักวิชาการซึ่งเป็นคนที่ผูกพันอยู่กับการสักการะอยู่แล้วเนี่ยถึงกับประหลาดใจว่าทำไมคนนี้เนี่ยเขาจึงมีความสุขเขามีความผูกพันอยู่กับอิบาดัตได้มากมายขนาดนี้ตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยทีเดียวก็จึงได้เข้าไปทำการสนทนาด้วยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันสอบถามว่าอะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้ท่านเนี่ยผูกพันอยู่กับอัลลอฮ์ผูกพันอยู่กับอิบาดัตตลอดเวลาเลยซึ่งฉันเองพยายามที่จะทำแต่ก็ทำไม่ได้ชัยฏอนตนนี้ก็เลยบอกว่าที่ฉันเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าฉันเคยทำบาปมาและฉันสำนึกผิดฉันรู้สึกว่ามันผิดฉันจึงทำการเตาบัตความรู้สึกผิดนี่มันมีอยู่ในใจตลอดเวลาโดยเหตุนี้แหละฉันจึงต้องแก้ตัวด้วยการผูกพันอยู่กับอัลลอฮ์แล้วก็ทำความดีอยู่ตลอดเวลาดังนั้นที่ฉันทำความดีได้มากมายขนาดนี้ก็เพราะความรู้สึกผิดอันเกิดจากการทำบาปครั้งหนึ่งในชีวิตของฉันดังนั้นถ้าว่าท่านต้องการที่จะดื่มด่ำสำนึกผิดแล้วก็ผูกพันตนเองอยู่กับอิบาดัตเนี่ยท่านก็ต้องไปทำบาปอย่างหนึ่งอย่างใดแล้วมันจะเกิดความเสียใจมันจะเกิดแรงบันดาลใจเปลี่ยนชีวิตของเราได้ชัยฏอนนี่มันฉลาดพูดนะคนอาลิมคนนี้ก็เลยบอกน่าสนใจก็เลยถามว่าถ้างั้นฉันควรจะทำบาปชนิดไหนดีควรจะทำบาปชนิดไหนดีก็บอกว่าถ้างั้นไปฆ่าคนตายสิฆ่าคนตายคนอาลิมคนนี้ก็บอกไม่ฆ่าคนตายนี่มันบาปใหญ่มันเป็นเรื่องที่เสียหายคนอื่นต้องมารับผลจากการกระทำของเราเนี่ยฉันไม่ชอบไม่สบายใจไม่เอาเรื่องฆ่าคนตายถ้างั้นก็ไปทำซินาซินาก็ไม่ได้มันมีผลต่ออีกชีวิตหนึ่งซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายนะครับชัยฏอนก็เลยเลือกบาปให้ได้มานำเสนออีกบาปหนึ่งก็คือถ้างั้นก็ดื่มเหล้ากันแล้วกันเนี่ยเพราะไม่เกี่ยวกับใครเมาเราก็เมาของเราคนเดียวนะครับไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ชาวบ้านคนอาลิมคนนี้ก็เลยเลือกที่จะดื่มเหล้าเรื่องนี้มันเป็นอุทาหรณ์บอกให้รู้เลยทีเดียวเรื่องเหล้าที่เข้ามาเล่าเนี่ยนะครับเขากำลังจะชี้ให้เห็นถึงโทษอันใหญ่หลวงที่เกิดจากการดื่มเหล้านะครับคนเมื่อดื่มเหล้าแล้วเนี่ย
มันไม่ใช่คน คือเราดูคนดื่มเหล้าเวลาเมาแล้วเนี่ยนะครับที่จังหวัดนนทบุรีเนี่ยในสมัยอดีตนี่มีสสคนหนึ่งดีมันเป็นคนดีมากแต่ชอบดื่มเหล้ามาดื่มเหล้าที่ตลาดบางบัวทองนะครับปรากฏว่าเมื่อเมาแล้วเนี่ยเอาไม่อยู่นอนอยู่ข้างถนนนั่นแหละคนเป็นสสมันนอนอยู่ข้างถนนเพราะเมาเสียเกียรติเสียศักดิ์ศรีเลยทีเดียวผู้คนก็ดูถูกเหยียดหยามว่าทำตัวอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยไม่สมฐานะของการเป็นสสเลยนั่นเป็นเพราะดื่มเหล้าชีวิตของตัวเองที่ดีๆอยู่น่าเคารพนับถือเนี่ยหมดไม่มีเหลือหรอเกียรติต่างๆไม่มีเหลือหรอเพราะการดื่มเหล้านักวิชาการคนนี้ที่สนทนาอยู่กับบัตซีโซเนี่ยนะครับบัตซีโซเนี่ยสนทนาอยู่กับชัยฏอนเนี่ยก็เลยเลือกวิธีการที่จะดื่มเหล้าที่สุดก็ไปที่ร้านเหล้าสั่งเหล้ามาดื่มนะครับสั่งเหล้ามาดื่มจนกระทั่งเมาเมื่อเมาแล้วนี่ปรากฏว่าก็นั่งมอง แม่ค้าขายเหล้านะเกิดความพึงพอใจขึ้นมาเกี่ยวพาราศีเขาแล้วก็จนกระทั่งไปทำซินาหลังร้านนั่นแหละนะครับในขณะที่ทำซินานี่ปรากฏว่ามีเด็กคนหนึ่งเนี่ยผ่านมาเห็นเมื่อผ่านมาเห็นบัตซีโซก็กลัวว่าเด็กคนนี้จะนำไปฟ้องให้เป็นที่อับอายคนนู้นคนนี้ผลสุดท้ายก็ต้องฆ่าเด็กคนนี้เป็นการปิดปากนะครับตรงนี้เรื่องเล่าที่เขาเล่าเนี่ยนะเรื่องเล่าที่เล่าเนี่ยเขาชี้ให้เห็นถึงโทษของการดื่มเหล้าคนเมื่อดื่มเหล้าแล้วเนี่ยมันทำได้ทุกอย่างเลยทีเดียวที่มันหนักกว่าการดื่มเหล้านึกว่าเลือกดื่มเหล้านี่มันเบาที่สุดแล้วไม่ใช่แต่จริงๆแล้วมันหนักที่สุดเลยทีเดียวตอนให้เลือกฆ่าคนก็ไม่เอาเลือกให้ทำซินาก็ไม่เอาเพราะมันเกี่ยวข้องกับคนเลือกดื่มเหล้าเห็นว่ามันเป็นความผิดเฉพาะตัวแต่เวลาเมาเข้าไปแล้วเนี่ยทำหมดเลยดังนั้นเหล้านี่ร้ายกาจมากนะครับแล้วก็เป็นจริงจนกระทั่งถึงปัจจุบันสร้างความเสียหายเสียเกียรติเสียชีวิตเนี่ยเวลาวันขึ้นปีใหม่หรือวันสงกรานต์ดื่มเหล้าขับรถกันคนตายส่วนใหญ่นี่เพราะเมานะครับเพราะเมามีผลมาจากการดื่มเหล้าทั้งนั้นเรามาดูต่อไปนะครับผ่านไปละบทสรุปเกี่ยวกับเรื่องของการฟังเพลงฟังดนตรีนะครับในหน้าต่อไปหน้าที่22หน้าที่32หน้าที่3ฟัสลุนคราวนี้ก็มาถึงคำสอนที่เป็นรูปธรรมแล้วก็จะเรียนได้ง่ายขึ้นฟังได้ง่ายขึ้นเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับวะอัมมาฟุรุอุดดีนีวะอักกามุฮูส่วนปัญหาปลีกย่อยในทางศาสนาและบทบัญญัติต่างๆในทางศาสนานั้นฟะกอดอัจมาอูอะลาวุจูบิตะอัลลุมีมาลายาซิอูญะฮลุฮูมินอะห์กามิชชะรีอะติพวกเขามีความเห็นสอดคล้องกันคือบรรดานักวิชาการด้านสุนทรียศาสตร์เนี่ยเขามีความเห็นสอดคล้องกันต่อความจำเป็นต่อวาญิบในการทำการศึกษาตะอัลลุมีทำการศึกษาอะไรมาลายาซิอูญะฮลุฮูสิ่งที่จำเป็นต้องรู้มินอะห์กามิชชะรีอะติจากบทบัญญัติในทางศาสนาอย่างที่นักศึกษามาทำการศึกษากันอยู่ในขณะนี้ก็มาทำการศึกษาในสิ่งที่จำเป็นจะต้องรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรจำเป็นต้องทำอะไรจำเป็นต้องละทิ้งนะครับวะมายะฮิลลุและการเรียนรู้ในสิ่งที่อัลลอฮฺอนุญาตให้เราก้าวเข้าไปเกี่ยวข้องได้วะมายะฮรุมุ
และเรียนรู้ในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงห้ามเอาไว้ไม่ให้เราไปทำการเรียนจึงเป็นวาญิบนะครับอาจารย์จึงมีความภูมิใจในสถาบันรอบิตีที่เรามีการเรียนคู่ขนานทั้งสองระบบเรียนศาสนาแล้วก็เรียนทางภาคสามัญไปในขณะเดียวกันทำให้ชีวิตของเราสมบูรณ์เพราะนี่การเรียนศาสนานี่เป็นเรื่องที่วาญิบเป็นเรื่องที่วาญิบซึ่งต้องทำถ้าไม่ทำก็จะต้องถูกลงโทษจากอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ลิยะกูนัลอามัลุมุวาฟิกัลลิลอิลมิเรียนก็เพื่อที่จะให้การกระทำเนี่ยมันสอดคล้องกับความรู้ที่เราได้เรียนมาเป็นคำพูดสั้นๆแต่ได้ใจความมากเลยทีเดียวเราเรียนเพื่อให้การกระทำของเราเนี่ยมันสอดคล้องกับความรู้คนที่ไม่เรียนทำไม่ถูกทำได้ทำไม่ถูกต้องไม่สอดคล้องกับความรู้เขาก็จะมีชีวิตอยู่ตามกิเลสตามความอยากของเขาโดยไม่แยกแยะว่าอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรดีอะไรไม่ดีแต่เมื่อเราได้มาทำการเรียนแล้วเนี่ยเราจะทำแต่เฉพาะสิ่งที่ศาสนาอนุญาตเท่านั้นสอดคล้องกับความรู้ที่เราได้เรียนมาอันใดที่ศาสนาไม่อนุญาตเราจะไม่ก้าวเข้าไปเกี่ยวข้องโดยเด็ดขาดการเรียนจึงช่วยปรับชีวิตของเราเนี่ยให้มีมาตรฐานและดำรงอยู่ในความถูกต้องตลอดเวลานี่คือผลที่จะเกิดขึ้นจากการเรียนเพื่อให้การกระทำของเราเนี่ยสอดคล้องกับความรู้ที่เราได้เรียนมาและการเรียนนั้นเป็นวาญิบนะครับเป็นวาญิบเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำฟะกอดกี้ละมีนักวิชาการบางท่านได้กล่าวว่าอิซาตะจัรรดัลอิลมุอานิลอามันความรู้หากมีความรู้เพียงอย่างเดียวแต่เมื่อมีความรู้เพียงอย่างเดียวตะจัรรุดเนี่ยตะจัรรุลอิลมตะจัรรดัลอิลมุอันตะจัรรดานะตะจัรรดัลอิลมุตัวนี้เราก็แปลว่าความรู้เพียงอย่างเดียวนะครับความรู้อย่างเดียวที่ปลอดหรือปราศจากตะจัรรุดเนี่ยแปลว่าปลอดหรือปราศจากความรู้ที่ปราศจากการกระทำอานิลอามัลิความรู้ที่ไม่มีการกระทำเกิดขึ้นกานาอามีก่อนความรู้นั้นเป็นความรู้ที่เป็นหมันไม่เกิดผลในเรื่องของการปฏิบัติอามีก่อนอากีมันนี่แปลว่าเป็นหมันนะครับความรู้ที่ปลอดจากการกระทำความรู้นั้นก็เป็นหมันนะครับไม่สร้างผลดีอะไรไม่ได้เลยนะครับเป็นหมันเป็นคนก็ไม่มีลูกเป็นหมันนะครับว่าอิดะคอลัลอามัลุอานิลอิลมีและในเมื่อการกระทำนั้นปราศจากซึ่งความรู้ทำโดยไม่มีความรู้เนี่ยกานาสกีมันเขาก็คือผู้ป่วยการกระทำนั้นไม่สมบูรณ์แน่นอนเกิดจากคนป่วยมันจะไปสมบูรณ์ได้ยังไงเป็นไปไม่ได้เลยทีเดียวดังนั้นระหว่างความรู้กับการกระทำเนี่ยต้องเข้มแข็งด้วยกันทั้งคู่เมื่อมีความรู้แล้วก็ต้องทำให้สอดคล้องกับความรู้ควบคู่กันไปเป็นไปไม่ได้ที่เราจะมีความแข็งแกร่งในเรื่องของการกระทำโดยที่เราไม่มีความรู้เราจะทำถูกได้อย่างไรในเมื่อเราไม่มีความรู้การกระทำของเรานั้นก็ไม่ซ้ออยู่แล้วแหละเพราะไม่มีความรู้วะกอลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวว่าตอลบุลอิลมิฟารีดะตุนอะลาคุลลิมุสลิมินการแสวงหาความรู้นั้นเป็นฟัรดูสำหรับมุสลิมทุกคนฟัรดูในที่นี้ก็หมายถึงเป็นวาญิบนะครับวาญิบก็คือมายุซาบุอะลาฟิอลิฮิวะยุอากะบุอะลาตัรกิฮิ
สิ่งที่เมื่อทำแล้วก็จะได้กุศลผลบุญแต่ถ้าละเว้นไม่ทำก็จะต้องถูกลงโทษก็คือมีบาปนั่นเองดังนั้นใครที่เกิดมาเป็นมุสลิมแต่ไม่ยอมผูกพันตนเองอยู่กับการศึกษาเขาคือคนบาปไม่ปฏิบัติไม่ทำการศึกษาหาวิชาความรู้ซึ่งถือว่าเป็นฟัรดูในหะดีษบทนี้พวกเราจึงโชคดีนะครับที่มีชีวิตผูกพันอยู่กับการศึกษาเอาละครับวันนี้เราก็ยุติไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับเวลาเที่ยงครึ่งเราก็ได้ก้าวเข้ามาสู่บทที่ว่าด้วยความจำเป็นที่มุสลิมทุกคนจะต้องผูกพันตนเองอยู่กับการศึกษานะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญวัลลอฮุอาลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์